저희 바로 시작하겠습니다. 네. 인사분들에게 인사 소개 먼저 부탁드리겠습니다. 둘, 셋. 사와디카, we are 코스모스. 한 분씩 부탁드리겠습니다. 네. 사와디카, 저는 히메샤입니다. 히스토리 한 매력이 만든 언니입니다. สวัสดีค่ะคุณเดชานะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์มีความเป็นกุศลของวงค่ะ 사와디카 누즈 리하나카 저는 하얀색 모찌도끼 리하나입니다. 그리고 저는 매력적인 보이스 소유자입니다. 잘 부탁드리겠습니다. สวัสดีค่ะดิฮาน่านะคะ เป็นคนที่มีเสียงที่มีเสน่ห์ของวง 사와디카, 저는 코스모스에서 수다쟁이 역할을 맡고 있는 카미오입니다. 잘 부탁드립니다. สวัสดีค่ะคามิโอนนะคะ เป็นคนที่เจ้าพูดเจ้าคุยที่สุดของวงค่ะ 사와디카, 저는 코스모스의 장신만의 에미입니다. 잘 부탁드립니다. สวัสดีค่ะเอเมนะคะ เป็นคนที่เป็นน้องเล็กที่ตัวสูงที่สุดของวงค่ะสโมชิรามิที่คน우리 같이 있는지도 저희 코스모스는 코스모스 헤이로의 조리너로 ก็วงพวกเรานะคะโคสโมซี่เป็นวงที่ย่อมาจากวงที่ชื่อว่า Cosmos of Youth นะคะก็คือมีความหมายว่าเป็นจักรวาลที่เต็มไปด้วยความบริสุทธิ์ของหนุ่มสาว แล้วก็ศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัด 그리고 이번 디지털 싱글 Baby Don't Cry Breaking the World 소개 한 말씀 부탁드리겠습니다. 네. 네. 베이비 던 플레이는 거짓된 사람 김수고 자기 자신과 서로를 지켜내겠다는 스피처세들의 다한 가지를 말합니다. ก็คือเป็นเพลงที่มีเนื้อหารวมถึงแบบหญิงสาวที่เป็นนักสู้ที่จะทำลายความรักที่หลอกลวงแล้วก็จะปกป้องกันและกันและปกป้องตัวเองค่ะ 클래식과 엘렉트로닉이 믹스된 하이브리드 엘렉트로닉 장르로 감성적인 멜로디 라인과 간결한 리듬감의 조화가 매력적인 곡입니다. โดยแนวเพลงจะเป็นแนวเพลงที่มีการผสมระหว่างคลาสสิกกับอิเล็กทรอนิกส์เป็นเพลงแนวไฮบริดอิเล็กทรอนิกส์นะคะซึ่งจะมีเมโลดี้ไลน์ที่มีความอ่อนไหวในอารมณ์ร่วมแล้วก็มีบีทที่หนักแน่นเป็นเสน่ห์ของเพลงนี้ค่ะ 그리고 일본어, 한국어, 영어 가사, 핫띵 가사가 특징 곡입니다. ก็คือเราก็จะมีเอกลักษณ์ตรงเนื้อเพลงจะมีทั้งภาษาเกาหลีภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาญี่ปุ่น ผลตอบรับของแฟนๆเป็นยังไงบ้าง 팬분들의 반응이 어땠는지 이번 브레이크에서 아, 그러네요. 팬분들 베이비 돈 크라이너 한국 진짜 한국 아이들 있습니다. 카미오입니다. 저번 곡 락키만이랑 분위기가 달라서 새로운 코스모스를 보여줄 수 있었던 것 같고 팬분들도 새로운 우리 모습을 보고 좀 새로운 모습도 좋다고 반응이 있었던 것 같아요. ก็คือคิดว่าเพราะว่ารอบนี้ค่ะเป็นเพลงของพวกเราเนี่ยต่างจากลักที่วานรอบที่แล้ว ก็เลยคิดว่าแฟนๆเนี่ยจะได้เห็นภาพลักษณ์ใหม่ๆแล้วก็คิดว่าน่าจะตื่นตาตื่นใจกับภาพลักษณ์ใหม่ๆของพวกเราคนนี้ 태국에서 공연하시게 된 소감이 어떠세요? 태국에서 네, 태국에서 처음으로 공연을 하게 돼서 정말 기쁘고 기대돼요. 그리고 태국 팬분들의 좋은 에너지를 받아서 우리도 좋은 무대를 보여주고 싶어요. 그리고 또 이번에 굉장히 큰 무대에 설 수 있게 돼서 좀 긴장되지만 열심히 하겠습니다. ก็คือรู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆที่มีโอกาสได้มาแสดงการแสดงที่ครั้งแรกที่ประเทศไทยนะคะหวังว่าแฟนๆเนี่ยจะได้รับ energy จากพวกเราแล้วพวกเราก็จะโชว์การแสดงที่สุดยอดที่สุดให้แฟนๆทุกคนได้ดูเองหวังว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่พวกเราได้มาแสดงบนเวทีใหญ่แบบนี้ก็ค่อนข้างจะตื่นเต้นนิดนึงแต่ว่าเราจะทำให้เต็มที่ครับ 처음으로 태국 무대에 설 수 있어서 너무너무 기쁘고 이 소중한 기회에 넘치지 않도록 멋진 퍼포먼스를 보여드릴게요.
ก็คือครั้งเนี้ยเป็นครั้งแรกที่พวกเราได้มาแสดงที่ประเทศไทยใช่ไหมครับพวกเรารู้สึกดีใจมาก แล้วก็พวกเราจะรักษาโอกาสที่ล้ำค่าในครั้งนี้แล้วก็จะแสดงการแสดงที่ดีที่สุดให้เต็มที่เลยครับ 하나입니다. 인생 중에 태국에 처음에 왔는데요. 그렇게 많은 분들 앞에서 퍼포먼스 할 수 있어서 너무 영광이에요. ก็คือครั้งเนี้ยเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่มีโอกาสได้มาที่ประเทศไทย ก็คือเราจะรู้สึกเป็นพวกเรารู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มาแสดงการแสดงต่อหน้าแฟนทุกคนที่มากมายขนาดนี้ครับ 회샤입니다. 태국은 한번 꼭 가보고 싶은 나라였는데 이렇게 이거에서 볼 수 있도록 진짜 정말 행복해요. ก็คืออยากมาประเทศไทยมานานมากแล้วค่ะรู้สึกพอได้มาเนี่ยก็รู้สึกมีความสุขมากที่ได้มาแสดงที่ประเทศไทยด้วย ตั้งแต่มาถึงมีโอกาสได้เจอกับแฟนชาวไทยบ้างไหม ที่รอเขา팬분들이 좀 만나셨는지 네, 아까 사실 여기서 사진 촬영을 하고 있었는데 뒤부터 카미어 에이메 이렇게 우리 이름을 불러주셔서 태국에서도 팬들이 오시는구나 이거 느껴서 너무너무 행복했어요. เมื่อกี้มีโอกาสได้ออกมาถ่ายรูปตรงข้างหน้าแป๊บนึงแล้วก็แบบมีแฟนๆเห็นแล้วแฟนก็แบบเรียกชื่อทักทายด้วยก็รู้สึกว่าดีใจมากที่พวกเรามีแฟนๆที่ประเทศไทยด้วย ตั้งแต่เดบิวต์จนถึงตอนนี้ค่ะพอจะจำเรื่องราวความประทับใจที่เกิดขึ้นได้บ้างไหมคะ 데뷔 이후 지금까지 활동 중에 가장 기억에 남는 순간이 있어요. 하나입니다. 럭키원 활동 때 팝업 진행했는데요. 이때 직접 팬분들이랑 얘기할 수 있어서 너무너무 기뻤어요. 그래서 이거가 정말 기억에 남아 있습니다. ก็คือจะมีช่วงที่พวกเราโปรโมทเพลงลักกี้วันนะคะช่วงนั้นพวกเราได้มีโอกาสได้จัดพอปอัพสโตร์อีเวนต์ด้วยอีเวนต์ตรงนั้นเนี่ยพวกเราก็เลยได้เจอแฟนๆแล้วก็ได้พูดคุยกับแฟนๆก็เลยกิจกรรมพอปอัพอีเวนต์เนี่ยก็คือเป็นกิจกรรมที่พวกเราทำได้ดีที่สุด 하미야입니다. 저는 음악 방송에 처음으로 출연했을 때 엘프 의상을 입고 나갔는데 그때가 제일 기억에 남는 것 같아요. 어렸을 때부터 꿈꿨던 음악 방송 무대에 설 수 있게 돼서 정말 행복했고 그날에 우리가 드디어 데뷔했구나라는 실감이 났던 것 같아요. ก็คือมันจะมีตอนที่พวกเราได้ขึ้นแสดงบนรายการครั้งแรกใช่ไหมครับตรงนั้นเนี่ยพวกเราได้ใส่ชุดเอลฟ์ด้วย แล้วก็ได้ทำการแสดงด้วยชุดเอลฟ์ก็เลยรู้สึกว่าจำช่วงเวลาตอนนั้นได้ รวมถึงเป็นการขึ้นแสดงบนรายการเพลงที่พวกเราเนี่ยฝันมาตั้งแต่เด็กแล้วก็เลยรู้สึกว่าเป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าพวกเราเนี่ยได้เดบิวต์แล้วจริงๆ 회사입니다. 기존에 LA에서 진행한 스케반 퍼포먼스가 제일 기억이 남아요. 음악 방송이 아닌 무대에서 처음으로 퍼포먼스 했는데 너무 재미있었어요. ล่าสุดจะมีพวกเราได้มีโอกาสได้ไปแสดงที่ LA นะครับเป็นตัวฟอร์แมนที่ชื่อว่าสเกบันก็คือจำเนี่ยช่วงเวลาจำตอนนั้นได้ดีมากๆเลยเพราะว่าเป็นประสบการณ์ที่พวกเราได้มีโอกาสได้ไปแสดงในเวทีที่ไม่ใช่รายการเพลงเป็นครั้งแรกรู้สึกสนุกมากๆเลย 데뷔 후 매일매일 새로운 것도 있어서 모든 순간이 다 기억이 남았지만 저희 데뷔 스테이지가 제일 기억이 남고 있어요. ก็คือทุกๆวันหลังจากเดบิวต์เนี่ยก็คือมันเป็นแบบมีเรื่องใหม่ๆเกิดขึ้นตลอดเวลาเลยก็รู้สึกว่าจำช่วงเวลาได้ดีมากๆแต่ว่าจากช่วงเวลาทั้งหมดนั้นที่จำได้ดีที่สุดก็คือจะเป็นสเตจเดบิวต์ของพวกเรา ที่ก็เสน่ห์ทำให้แตกต่างกัน 코스모시만의 감정이나 차별점이 뭐예요? 하미야입니다. 코스모시만의 가장 큰 감정은 세계관, 실력, 감성 이 세 가지를 잘 올려주는 것이 제일 큰 감정인 것 같아요. 그리고 또 일본 만화의 비주얼이나 요즘 스타일로 감성을 흘려내며 새로운 음악을 만들고 있고 J-pop과 K-pop 섞인 코스모시만의 음악을 보여주고 싶어요. ก็คือคิดว่าจุดเด่นที่สุดของ
พวกเราก็คือพวกเรามีความในจักรวาลเรื่องราวของพวกเราเองมีความสามารถแล้วก็มีแบบรูปแบบคนของพวกเราเองที่รวมอยู่ด้วยกันกลายเป็นเสน่ห์แล้วก็เป็นจุดแข็งของพวกเราคนจริงๆนะคะนอกจากนั้นเนี่ยก็คือยังจะมีวิชวลแล้วก็มีมูดที่มีความเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นอยู่ในร้านที่ถูกเอาออกมาแบบดัดแปลงให้เป็นสไตล์ของพวกเราเองโผล่มาอยู่ในเพลงด้วยรวมถึงในเพลงเนี่ยก็จะมีทั้งความเป็น K-pop แล้วก็ J-pop ผสมกันเรียกได้ว่าเป็นสีสันที่โดดเด่นสีสันของพวกเราคอสเมติเลยครับ ในการทำกิจกรรมครั้งนี้อะค่ะอะไรคือความท้าทายที่สุดแล้วก็สามารถก้าวข้ามมันไปได้ยังไง 그러면 이번 활동을 준비를 하시면서 가장 어려웠던 점이 있었는지 그거를 어떻게 극복하셨는지 A입니다. 제일 어려웠던 거는 내가 그려서 딱 맞추는 거를 조금 어려웠어요. 그래서 많이 연습하니까 점점 잘 맞출 수 있었어요. ก็คือตอนเพลงเนี้ยเพลงล่าสุดพวกเราต้องมีการแสดงที่ต้องเต้นร่วมกับในก็ครูแดนเซอร์หลายๆท่านด้วยก็คือเพราะว่ามันต้องแบบซ้อมด้วยกันหลายๆคนก็เลยค่อนข้างที่จะยากนิดนึงแต่ว่าพวกเราซ้อมกันหนักมากสุดท้ายก็คือพวกเราสามารถเข้ากันได้ดีมากเลย 회식마다 머리카락을 잡는 안무가 조금 어려웠어요. 그래서 연습할 때부터 계속 포인트로 연습하다가 점점 잘할 수 있게 되었어요. ก็คือในท่าเต้นเพลงเนี้ยค่ะจะมีท่าที่เราต้องจับผมด้วย เพราะฉะนั้นในเวลาที่ซ้อมทุกครั้งก็คือจะต้องซ้อมด้วยผมทรงโพนี่เทลแล้วก็ต้องฝึกจับตลอดเวลาแล้วก็เราได้ซ้อมมาเรื่อยๆสุดท้ายก็คือรู้สึกว่าโอเคทำได้ดีมากขึ้น 리하나입니다. 어제 나왔던 똥손 모드의 뮤직 촬영 때 랜덤 창고에서 촬영하는데 너무 추워서 힘들었었어요. 근데 하지만 그만큼 멋있는 뮤직비디오가 찍을 수 있어서 보람 있었어요. จะมีมิวสิกวิดีโอที่มันจะเป็นคอนเซ็ปต์เหมือนเป็นนักดาบที่ถูกปล่อยมาเมื่อวานนะครับการถ่ายทำครั้งนี้พวกเราถ่ายทำที่มีซีนต้องถ่ายที่โกดังแช่แข็งด้วยรู้สึกว่าตอนนั้นหนาวแล้วก็แบบเหนื่อยลำบากมากๆแต่ว่าพวกเราแบบทำอย่างเต็มที่มิวสิกวิดีโอก็เลยออกมาดีแล้วก็รู้สึกว่าคุ้มเหนื่อยมากๆเลยครับ 네, 카미아입니다. 곧 공개되는 예정인 요즘 모드 뮤직비디오에서 우리가 메가크루 분들이랑 같이 춤을 췄는데요. 인원이 많다 보니까 촬영했을 때 동작을 맞추는 게 조금 어려워서 시간이 걸렸지만 개인 연습을 할 때 그 댄사분이랑 같이 있는 상황을 상상하면서 준비해서 실제로 댄사분이랑 합을 맞춰서 준비했습니다. ก็คือเดี๋ยวจะมีมิวสิกวิดีโอที่เป็นแฟรี่โหมดที่เดี๋ยวจะปล่อยเร็วๆนี้นะคะซึ่งการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอนี้เนี่ยพวกเราต้องถ่ายทำร่วมกับแดนเซอร์หลายๆท่านเป็นในแค่ครูด้วยก็เลยค่อนข้างที่จะยากมากๆเลยเพราะว่ามันมีหลายๆคนเวลาเราซ้อมกันเนี่ยมันใช้เวลาในการซ้อมค่อนข้างนานมากๆเพราะฉะนั้นเราพวกเราแบบฝึกแยกกันเองพวกเราก็จะจินตนาการว่ามีเมกะครูอยู่กับพวกเราตอนซ้อมด้วยแล้วก็พอเวลาได้มาต้องมาซ้อมกับแดนเซอร์จริงเนี่ยพวกเราก็เลยตั้งใจทำเต็มที่มากๆจะออกมาดีมากๆเลย แล้วถ้าเต้นอีกครั้งในบรรดาท่าเต้นของเพลงนี้เนี่ยมีท่าเต้นไหนไหมที่ชอบเป็นพิเศษ 그러면 이번 안무 중에 가장 마음에 드는 안무가 있으신가요? A입니다. 저는 아웃도로에서 춤탁 맞추는 거를 제일 좋아해요. จะมีของเพลงเดชอบคนที่เป็นเอาโทนะคะที่เหมือนมันจะเป็นท่าเต้นที่เราแบบจบแบบเป๊ะพอดีกับช่วงจังหวะดนตรีเลยรู้สึกว่าชอบท่าเต้นนั้นมาก 회샤입니다. 후렴에 하트 안무가 있는데 저는 그거가 제일 마음에 들어요. ๆช่วงท่อนฮุกเนี่ยจะมีท่าเต้นเป็นท่าหัวใจท่าฮาร์ทนะคะรู้สึกชอบท่าเต้นท่านั้นมากที่สุดเลย 카미아입니다. 저는 포니테일 머리를 잡는 안무가 있는데 중독성이 있어서 즐거워요. ชอบท่าเต้นที่จับผมคนที่เที่ยวที่สุดนะคะเพราะว่ารู้สึกว่ามันมีความที่จะแบบจำได้ง่ายเลยรู้สึกว่าชอบมากๆเต้นแล้วสนุกมากๆเลยค่ะ 리하나입니다. 저는 코어라스의 모든 파트가 다 좋아요. ชอบทุกท่าจากท่อนคอรัสเลยค่ะ ภายในบัญชีค่ะมีรหัสไทยหรือว่าสถานที่ในประเทศไทยที่ไหนไหมที่อยากไปหรือว่าอยากทำ 태국에 와보셨는데 좀 추천하고 싶은 음식이나 가보고 싶은 곳이 있을까요? 빠빠이!
ผัดไทยครับ 옆반 라이스. ข้าวกะเพรา 저 똠양꿍. ต้มยำกุ้ง 저는 망고 스티키 라이스 ข้าวเหนียวมะม่วง 이거 좀 하고 싶어요. 아주 스윗? รวม 아우. ช้างโซ่วิถีเสียงช้างโซ่ 찬소. 와. ที่นี่ 여기. อยากฝากข้อความอะไรถึงแฟนๆชาวไทยบ้างค่ะ 태국 팬들에게 하고 싶은 말씀이 있으세요? 하이, 카미오입니다. 태국에서 퍼포먼스를 하게 돼서 정말 기뻐요. 그리고 다시 태국에 오는 기회가 생기면 좋겠고 다시 또 올 거예요. 사랑해요. 뽀쁜까 말고 낙낙까. รู้สึกดีใจมากๆที่ครั้งนี้มีโอกาสได้มาแสดงที่ประเทศไทยแบบนี้นะคะหวังว่าพวกเราจะมีโอกาสได้มาประเทศไทยอีกเยอะๆในอนาคตและพวกเราจะกลับมาประเทศไทยอีกแน่นอนเลยรักนะคะ 메이서입니다. 저희가 태국에 또 올 수 있으니 조금만 기다려주시면 좋습니다. เดี๋ยวพวกเราจะกลับมาประเทศไทยอีกแน่นอนนะทุกคนให้ทุกคนตั้งตารอดูพวกเราด้วยนะคะ 하나입니다. 태국에서 퍼포먼스 할 수 있어서 너무너무 기뻤어요. 다시 자주 태국에서 퍼포먼스 할 수 있도록 열심히 할 테니까 코스모시 많이 응원해주세요. 사랑해요. ก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่พวกเราได้มาแสดงที่ประเทศไทยก็รู้สึกดีใจมากๆในอนาคตพวกเราก็จะพยายามให้เต็มที่มากขึ้นเพื่อที่จะมีโอกาสได้มาแสดงที่ประเทศไทยอีกครั้งหนึงอยากให้ทุกคนให้กำลังใจแล้วก็ให้การติดตามพวกเราโซเชียลเยอะด้วยนะคะรักนะคะ 태국에 올 수 있어서 너무너무 기뻐요. 코스모시 많이 사랑해주세요. 감사합니다. 락라카. ดีใจมากเลยที่ได้มาประเทศไทยค่ะอยากให้ทุกคนรักพวกเราโซเชียลเยอะนะคะ อยากให้ฝากแผนงานแล้วก็เป้าหมายในอนาคตของเราให้กับ 앞으로 활동 계획이나 목표에 대해서 한 말씀 태국 팬들에게. 네네 기자분들에게 Maybe don't cry yes. 네네네 하미야입니다. 새로운 음원 Maybe Don't Cry와 함께 앞으로 활동을 통해서 우리의 새로운 모습이나 멋진 모습을 보여드릴 테니까 많이 기대해주세요. ก็คือเดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะมีเพลงใหม่ออกมาแล้วก็คือเพลง Baby Don't Cry Baby Don't Love แล้วเราก็จะมีอีกหลายๆเพลงที่จะออกมาในอนาคตด้วยสีสันด้วยเสน่ห์ที่แตกต่างกันไปอยากให้ทุกคนตั้งตารอดูพวกเราด้วยนะครับ 지금까지 코스모시였습니다. 감사합니다. 감사합니다.